ใส่มีตัวเดียว20 บาทก็มันมีตรงไหนอันมันมี1.5 2แต่ตัวอาจจะไม่เหมือนกันได้แล้วมีตัวอื่นไหมครับแล้วตัดมาดูยังไงต้องตัดมาดูเพราะมันไม่ไฟมันไม่เท่าไฟไม่เท่ากันก็เลยไม่ได้ซื้อก็เลยกะว่าต้อง